แต่ว่าสถานการณ์ข่าวต่างประเทศนั้นก็น่าสนใจทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการชุมนุมของบรรดานักศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆของสหรัฐอเมริกาล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าบรรยากาศการประท้วงแสดงพลังสนับสนุนปาเลสไตน์ของกลุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัยหลายแห่งของสหรัฐอเมริกาท่ามกลางสงครามในฉนวนกาซาที่ยังคงตึงเครียดต่อเนื่องนี่แหละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศในแต่ละมหาวิทยาลัยนั้นก็คือการที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้าไปสลายการชุมนุมเพื่อที่จะให้มีการยุติการประท้วงนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นครับมีการจับกลุ่มผู้ประท้วงอย่างน้อย43คนในมหาวิทยาลัยเท็กซัสออสตินที่รัฐเท็กซัสนะครับที่ออกมาประท้วงต่อต้านอิสราเอลโดยกลุ่มปกป้องปาเลสไตน์ของมหาวิทยาลัยดังกล่าวบอกว่าตำรวจใช้กำลังเข้าไปจับกลุ่มและควบคุมสถานการณ์ประท้วงทั้งใช้ระเบิดแฟลชและก็สเปรย์พริกไทยขณะเดียวกันนั้นตำรวจยังจับกลุ่มผู้ประท้วงในสถาบันโพลีเทคนิคมหาวิทยาลัยรัฐเวอร์จิเนียหรือว่าเวอร์จิเนียเทคในรัฐเวอร์จิเนียอีกกว่า91คนในวันที่28เมษายนที่ผ่านมาโดยระบุว่านักศึกษาบุกรุกเข้าไปตั้งแคมป์ชุมนุมในมหาวิทยาลัยซึ่งตอนนี้ครับหลายพื้นที่นะครับหลายมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกานั้นมีการจลาจลย่อยๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียล่าสุดนั้นปรากฏว่ากลุ่มผู้ประท้วงได้บุกยึดตึกในมหาวิทยาลัยด้วยครับค่ะซึ่งเป็นตึกที่เรียกว่าเป็นอาคารสไตล์แอมิตันฮอลล์นะคะซึ่งตรงนี้เป็นศูนย์กลางของการประท้วงมีการเข้าไปยึดอาคารค่ะแล้วก็เปลี่ยนชื่ออาคารตรงนี้ให้กลายเป็นชื่อฮิลฮอลล์นะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่ฮิลราชาฟเด็กหญิงชาวปาเลสไตน์วัย6 ขวบที่มีการบอกว่าถูกสังหารโดยกองกำลังของอิสราเอลส่วนด้านนอกค่ะด้านนอกของอาคารก็จะมีคนที่มาชุมนุมหลายร้อยคนพยายามช่วยกันปิดกั้นประตูมีการสร้างเครื่องกีดขวางทางด้านของหน้าตึกนะคะขณะเดียวกันผู้ประท้วงหลายคนก็มีการสวมทั้งหมวกกันน็อกแว่นตานิรภัยถุงมือหน้ากากตำรวจบอกแบบนี้ว่าตำรวจจะเข้าไปในอาคารก็ต่อเมื่อมีผู้ที่รับบาดเจ็บเท่านั้นขณะเดียวกันค่ะสำนักงานกิจการสาธารณโคลัมเบียออกแถลงการว่านักศึกษาที่เข้ายึดอาคารนี้ทั้งหมดต้องถูกไล่ออกหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะทำให้มีสถานการณ์บานปลายขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาออกมาบอกว่าตอนนี้โจไบเดนผู้นำของสหรัฐเขามองว่าการยึดอาคารในมหาวิทยาลัยนี้เป็นแนวทางที่ผิดไม่ใช่ตัวอย่างการประท้วงอย่างสันติรวมไปถึงเรื่องของคำพูดการเกลียดชังสัญลักษณ์ต่างๆไม่ควรที่จะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานักศึกษาส่วนน้อยไม่ควรที่จะเข้าไปขัดขวางการศึกษาที่ถูกต้องตามกฎหมายขณะเดียวกันนะคะนักศึกษาชาวอิสราเอลหรือว่าชาวยิวกำลังฟ้องร้องมหาวิทยาลัยเนื่องจากว่าเขามองว่าการที่มีกลุ่มผู้ประท้วงมายึดอาคารตรงนี้มหาวิทยาลัยไม่สามารถที่จะคุ้มครองนักศึกษาได้แล้วก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาให้ไปเรียนทางออนไลน์แต่นักศึกษาหลายคนรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่อยากที่จะให้เกิดความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นด้วยค่ะครับในขณะที่ล่าสุดนั้นเนมัตมิซูสซาฟิกนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยของโคลัมเบียนั้นได้กล่าวในแถลงการนะครับบอกว่าในช่วงหลายวันของการเจรจาระหว่างผู้นำนักศึกษาและผู้นำทางวิชาการประสบความล้มเหลวในการชักจูงผู้ประท้วงให้รื้อเต็นท์หลายสิบหลังที่จัดตั้งขึ้นในการประท้วงต่อต้านสงครามของอิสราเอลในฉนวนกาซาการปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียซึ่งเป็นจุดสำคัญของการประท้วงที่เกี่ยวข้องกับฉนวนกาซานำไปสู่การประท้วงตามมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วทั้งสหรัฐในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นในขณะที่ตำรวจที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสในเมืองออสตินก็จับกลุ่มนักศึกษาหลายสิบคนที่ถูกฉีดสเปรย์พริกไทยในการชุมนุมเพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนั้นส่งจดหมายเตือนว่านักศึกษาที่ไม่ออกจากเต็นท์ภายในเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาและลงชื่อในแบบฟอร์มที่สัญญาว่าจะปฏิบัติตามนโยบายของมหาวิทยาลัยจะถูกพักการเรียนและจะไม่มีสิทธิสำเร็จการศึกษาโดยบอกว่ามาตรการดังกล่าวมีขึ้นเพื่อความปลอดภัยในมหาวิทยาลัยเพราะการตั้งแคมป์ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยสำหรับนักศึกษาและคณะอาจารย์ชาวยิวและส่งเสียงรบกวนจนรบกวนการเรียนการสอนและการเตรียมตัวสำหรับการสอบปลายภาคก่อนหน้านี้ซาฟิกบอกว่ามหาวิทยาลัยโคลัมเบียนั้นจะไม่ยกเลิกการลงทุนในอิสราเอลซึ่งเป็นข้อเรียกร้องของผู้ประท้วงแต่เธอกลับเสนอที่จะลงทุนในด้านสุขภาพและการศึกษาในฉนวนกาซาและทำให้การลงทุนโดยตรงของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนั้นมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นส่วนผู้ประท้วงให้คำมั่นว่าจะตั้งค่ายพักแรมในวิทยาเขตแมนฮัตตันต่อไปจนกว่ามหาวิทยาลัยนั้นจะบรรลุข้อตกลงข้อเรียกร้อง3ประการได้แก่การขายหุ้นออกไปความโปร่งใสด้านการเงินของมหาวิทยาลัยและการนิรโทษกรรมสำหรับนักศึกษาและคณาจารย์ที่รับการลงโทษทางวินัยจากมีส่วนร่วมในการประท้วงผู้นำของกลุ่มแนวร่วมแบ่งแยกสีผิวนักศึกษาโคลัมเบียออกแถลงการนะครับ
บอกว่าหลังจากกำหนดเวลากลยุทธ์สร้างความหวาดกลัวที่น่ารังเกียจเหล่านี้ไม่มีความหมายอะไรเลยเมื่อเทียบกับการเสียชีวิตของชาวปาเลสไตน์กว่า 34,000 คนเราจะไม่เคลื่อนไหวจนกว่าโคลัมเบียนั้นจะตอบสนองข้อเรียกร้องของเราไม่เช่นนั้นเราจะถูกเคลื่อนย้ายด้วยกำลังซาฟิกเผชิญกับความไม่พอใจของนักศึกษาอาจารย์และผู้สังเกตการภายนอกจำนวนมากหลังจากแจ้งตำรวจนิวยอร์กเพื่อเคลียร์ค่ายประท้วงเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนำไปสู่การจับกุมผู้ประท้วงมากกว่า100 คนนักศึกษาได้กลับมาตั้งเต็นท์บนสนามหญ้าภายในบริเวณมหาลัยอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้ามาสลายการชุมนุมตั้งแต่นั้นมานักศึกษาวิทยาลัยทั่วทั้งสหรัฐก็ได้เริ่มตั้งค่ายพักแรมที่มีลักษณะคล้ายกันเพื่อแสดงความไม่พอใจต่อปฏิบัติการของอิสราเอลในฉนวนกาซาและก็ความเกี่ยวข้องของมหาวิทยาลัยที่มีต่ออิสราเอลการชุมนุมสนับสนุนปาเลสไตน์จุดให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดในมหาวิทยาลัยว่าเจ้าหน้าที่นั้นควรขีดเส้นแบ่งระหว่างเสรีภาพในการแสดงออกและคำพูดแสดงความเกลียดชังนักศึกษาที่ประท้วงโจมตีทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซารวมถึงนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพชาวยิวบางคนกล่าวว่าพวกเขาถูกตำหนิว่าเป็นพวกต่อต้านชาวยิวเพียงเพราะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอิสราเอลครับขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการประเมินเรื่องของหน่วยกองกำลังของอิสราเอลนะคะที่อาจจะมีข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งก็มีการคาดการณ์แบบนี้ว่าการประเมินเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเกี่ยวข้องเรื่องของการละเมิดเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็จะยุติเรื่องของการมอบความช่วยเหลือล่าสุดนี้นะคะทางด้านของเวลเทลปาเทลรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการระบุว่าตอนนี้ทางการอิสราเอลมีการดำเนินการมาตรการในการแก้ไขกับกองกำลังที่ถูกกล่าวหาแล้วทั้งหมด4 หน่วยด้วยกันส่วนเรื่องของการประมวลนะคะพบว่าตอนนี้มีกองกำลังอิสราเอลทั้งหมด5 หน่วยอีก1 หน่วยเนี่ยกำลังดูอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไปเกี่ยวกับการละเมิดเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือไม่ทางด้านของผู้นำอิสราเอลเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปคว่ำบาตรกองกำลังของอิสราเอลนั้นนั่นจะหมายถึงเรื่องของการที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยไม่ควรจะถูกลงโทษในขณะที่ประเทศนั้นกำลังตกอยู่ในภาวะสงครามสืบเนื่องแบบนี้ค่ะกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาห้ามรัฐบาลของสหรัฐในการมอบทุนสนับสนุนหรือว่าอาวุธต่างๆให้กับกองกำลังความมั่นคงต่างประเทศที่มีข้อกล่าวหาที่น่าเชื่อถือได้ว่าเป็นการกระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะในขณะที่ทางด้านฝั่งของอิสราเอลเองนั้นเนี่ยครับล่าสุดนั้นก็มีการรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลนั้นเนี่ยก็บอกนะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นจะเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาไม่ว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะเห็นชอบกับข้อเสนอหยุดยิงครั้งใหม่หรือไม่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในกรณีมีชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จเหนือกลุ่มฮามาสในขณะที่เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC หรือว่าศาลอาญาโลกนั้นจะออกหมายจับเนทันยาฮูจากการเป็นอาชญากรสงครามเจ้าตัวก็บอกว่าไม่มีใครสามารถทำลายเป้าหมายสงครามของอิสราเอลได้และกล่าวด้วยว่า ICC นั้นไม่มีขอบเขตอำนาจตุลาการเหนืออิสราเอลทั้งนี้เนี่ยนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่านอกเหนือจากผู้นำอิสราเอลแล้ว ICC นั้นกำลังพิจารณาออกหมายจับกับบรรดาผู้นำฮามาสเช่นกันขณะที่อันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ